อยู่กับรุ่นรถสูตรนะวันนี้น่าจะเป็นรถแรงที่สุดในสนามแล้วนะสูตรแท้ปล่อยมาแล้วนะตอนนี้เปิดสนามอย่างมันขี่เหมือนไม่มีเพื่อนนะฮะวิ่งเลยครับโอ้โหนะฮะชนะใครชนะตามเราเลยโอ้นำโด่งเลยอ๋อยารถมันโอ้อันนี้นำโด่งริ้วเลยนะดูมันกระชากทีเดียวไปสุดยอดน็อกรอบแล้วนะน่าจะน็อกรอบได้นะแล้วงานมาดูที่เขาเบิกนะเอาลงไปอีกนึงดูพี่เขาสไลด์นะดูพี่ดีดนะดูพี่เขาดีดนะดูพี่เขาดีดนะตอนนี้คือไล่นอกรอบครับดูความรุนแรงการดูรันลมแล้วนะ
ที่สองเท่านั้นนะมาลุ้นนักแข่งแล้วเนี่ยน่าจะรอบสุดท้าย น่าจะรอบสุดท้าย โคตรครับโคตรอย่างแรกเลย โอ้ต้องจับอยู่อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งนะที่จับอยู่อะ ใครก็ได้ไปติดตามผลเรียนนะเชียร์ดิเอา3 อันดับครับผมโอเคที่ 3 เป็น CRF ขาวแดงนะครับโทษทีนะครับอันดับ 1 คือพี่ฮัสคอน่านะครับอันดับ 2 คือน้ำหนึ่งอีลิสิตนะครับอันดับ 3 CR ขาวแดงอันนี้อันดับ 3 โอเคครับ ธงขึ้นแล้วนะธงขึ้นแล้วมัดแล้วพี่แกกำลังอยากขับอยู่ละ เหมือนเดือนนี้ทั้งเดือนเมียเพิ่งให้ออกมาขี่ หมดตั้งนานแล้วนะ ขี่นับรอบเข้าไปทั่ว ตีมแบ็คควีนนะ419